นานมาแล้วมีเจ้าชายผู้กล้าหารสง่างามและมีจิตใจดีพระองค์หนึ่งวันหนึ่งในขณะที่เดินเล่นอยู่ในสวนได้เจอกับลูกแมวหลงตัวหนึ่งด้วยความสงสารจึงได้นํามาเลี้ยงไว้และดูแลเป็นอย่างดีเวลาผ่านไปเจ้าชายก็โปรดปานแมวตัวนั้นเป็นอย่างมากส่วนเจ้าแมวก็หลงรักเจ้าชายจนไม่เป็นอันกินอันนอนเพราะรู้ว่าไม่อาจสมหวังในความรักครั้งนี้ได้ เจ้าแมวเฝ้าแต่ร้องคำควรวญด้วยความเสียใจจนวันหนึ่งนางฟ้าแห่งความรักได้ยินเสียงคำควรวญจึงปรากฏกายขึ้นและถามว่าเจ้าแมวที่น่าสงสารมีอะไรเกิดขึ้นเจ้าถึงร้องคำควรวญแบบนี้เจ้าแมวตอบว่าข้าหลงรักเจ้าชายมากแต่มันคงไม่สมหวังเพราะข้านั้นเป็นแมวนางฟ้าสงสารจึงบอกว่า ฉันจะทำให้เจ้ากายร่างเป็นเจ้าหญิงแสนสวยแต่เจ้าจะต้องรักทิ้งสัญชาตยานเดิมตอนเจ้าเป็นแมวให้ได้ทั้งหมดเจ้าแมวตอบรับด้วยความดีใจข้าสัญญาข้าสัญญาว่าจะไม่แสดงให้ใครรู้อย่างแน่นอนเจ้าต้องทำตามสัญญาให้ได้ถ้าผิดสัญญาร่างของเจ้าก็จะกลับเป็นแมวเหมือนเดิมนางฟ้าย้ำอีกครั้งเมื่อกล่าวจบก็ทำการไล่เวทมนต์ พันแมวก็กลายร่างเป็นเจ้าหญิงผู้งดงามเมื่อเจ้าชายได้พบกับเจ้าหญิงก็ตกหลุมรักและขอเจ้าหญิงแต่งงานทันทีเมื่อเวลาผ่านไปเจ้าหญิงไม่อาจละทิ้งสัญชาตยานของแมวได้ครั้งแรกเจ้าชายแปลกใจเมื่อเห็นเจ้าหญิงใช้เล็บขวนที่ประทับจนขาดต่อมาเจ้าชายเห็นเจ้าหญิงปีนป่ายเล่นบนกำแพงวงังและในวันหนึ่งก็ตกใจมาก เมื่อเห็นเจ้าหญิงคาบหนูไว้ในปากแล้วกินมันเข้าไปและไม่ทันที่เจ้าชายจะตัดอะไรเจ้าหญิงก็กลายร่างเป็นแมวเพราะแมวไม่ละอัจละทิ้งสัญชาตญาณแมวลงได้ตามที่เคยให้สัญญาไว้กับนางฟ้าพื้นเพนิสายการกระทําที่เคยทําไม่ใช่สิ่งที่จะปกปิดกันได้ง่ายๆ